สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนครับพ่อกระบ่าวเท่าฮักนัดชาแนลครับวันนี้ครับพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยครับลงทะเลอยู่ครับแต่ว่ามากินอยู่ทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับย่ำทะเลนี่ย่ำปูย่ำกุ้งย่ำหอยโอ้ยแมงวันก็ได้ที่ปูทะเลนี่ครับแซ่บคือปูหน้าบ้านเฮาบ่ลองเบิ่งครับพี่น้องแปลกๆเผ็ดๆโลครับมื้อนี้นัวครับนัวโอ้เสียงกบห่องครับกินกับมะระคือเราพี่น้องบ่าวเฒ่าบ่ได้ตำเองครับบ่าวเฒ่าบ่ได้เฮ็ดเองแม่ข้าวมันเฮ็ดให้งั้นว่าเอาแบบลงทะเลร่วมเพิ่นว่าครับเผ็ดคือเก่างับออกมาก่อนพี่น้องโอ้เผ็ดดูครับพี่น้องนะเอาเบิ่งไก่ๆเด้อพี่น้องบักม่วงเหนียวกินดิบได้เด้อพี่น้องเด้อคือว่าบวบงูหลายคนเรากินดิบได้บ่กินดิบได้ครับกุ้งตัวใหญ่ครับใส่หอยนางรมนะครับหอยนางรมโอ้จัดดูพี่น้องมันนี่ขึ้นจังน้อยแล้วพี่น้องเด้อฝนตกครับมันมีกระอย่างน้ำเนื้อใสๆครับเบิ่งไก่ๆพี่น้องเผ็ดดีนะครับเป็นว่าเผ็ดดีครับน้ำจัดๆเท่านั้นใส่ผักสะระแหน่ยุบไปน้ำพี่น้องลงทะเลแต่ว่ากินอยู่ท้องหน้าครับมันกุ้งกับตัวใหญ่ครับโอ้เอาขากระปูขาใหญ่ให้กปูหน้าครับขอโทษด้วยพี่น้องเพิ่งสดบักหอยนี่ครับสดบักหอยกับกุ้งให้กันคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเผ็ดเดียวยังกินแก้มกับพวกคือมันละแก้มแซ่บๆครับเบิ่ง
แห้งเผ็ดแห้งแสบเนาะนี่ข้าวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้าแตงก็ได้มาเป็นหน่วยครับเนาะกินเพิ่นน้ำย่านเพิ่นหน่อยใจกินจะมาละหลายไปกินอยู่ทะเลแบบสดๆขึ้นมาจากน้ำมึงเนี่ยครับคือแซ่บกล้ามใหญ่ที่สุดเนาะใส่บักทั่วมันจังหน่อยก่อนพี่น้องเนื้องามเกลือไปข้าวโพดตัวนึงมือนี้มันขึ้นพี่น้องจะว่าอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศให้หน้าข้างหลังบ่แดดขึ้นโพดมาเนี่ยฝนตกลื่นข้างตาเศร้ามือนี้เขาบ่ได้ยินเสียงนกเขาเนาะมือนี้เนาะแบบของเขาโพดพี่น้องเบิ่งนะกินเบิดไปหลายหน่วยแล้วพี่น้องหมักแตงนี่สูมาละบ่ได้ครับความแซ่บของเบาเท่าหรอกวะเดี๋ยวกุ้งตัวใหญ่ปิ้งแห้งย่างดีมาลำคือวันเห็นเนาะเอาคุณน่ะสดน้ำให้มันด้วยครับขายังขึ้นใหญ่เพื่อน
นี่ละใส่มาละมันจังแซ่บพี่น้อง เนี่ยบ่าวเท่ามาใส่หอยอันนี้ใส่หอยนางรมมันใส่หอยนางรมครับกินอีกเล็กน้อยก่อน เดี๋ยวแตงสิน้อยใจ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเนื้อปูไก่ๆเด้อ ใช่หอมหัวใหญ่ใส่เบิ่งคักหลายที่เราครับพี่น้องกินทะเลก็แซ่บกินจุก็แซ่บ บรรยากาศมันพาไปบ่เนาะเผ็ดโหลดพี่น้องเดี๋ยวจะงามมีปูขึ้นกินยังไงล่ะบ่าวก็ยังหวานๆครับเนื้อก็ถือว่าสดดูครับแยกออกไปก่อนกินยาก นี่เอาตัวนี้โอ้เนื้องามขาสั่นแข็ง โอ้เผ็ดดีครับพี่น้องส่วงเลยเบาเท่าเผ็ดมาละหน่วยสุดท้ายเบิดลายหน่วยแจงว่าบันไดครับแกเนาะให้จนแดงครับพี่น้องโอ้นี่ครับสุดยอดแห่งความแซ่บโอ้เผ็ดดีก็อยู่นี่แซ่บก็อยู่นี่
คำสุดท้ายครับพี่น้อง ขึ้นมักแตงก่อนคนสิหน่อยใจ แตงกับบักแตงไม่ไหมครับกรอบน้ำหอยมึงเอากรอบก่อนเนี่ยยังหวานๆพี่น้องแซ่บคักหลายนกเขามาแล้วนกเขามาคันให้ฟังกับพี่น้องอุ้ยแซ่บคักหลายครับเอาอยู่ทงไฮทงหน้าแต่ก็กิน แต่ก็กินอาหารทะเลครับนี่ยำลงทะเลไปเลยตำลงทะเลไปเลยมีปูนะครับกำลังมาที่เอิญว่ากระปูครับพี่น้อง ตัวเนาะบ่าวเท้าเอิญว่ากระปูเนาะมีหอยมีกุ้งย่ำตำร่วมกันนะครับอันนี้แม่ค้าเพิ่นตำให้ครับแสบๆคือเกากินแกมมะละพักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะผ้าพีผ้าหนองมาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับทั้งหลังนี่เขากำลังเขียวนี่ก็หน้าคางหน้ามองบ่าวเท้าเฮ็ดนะครับเพิ่นวานกำลังเขียวนะครับมื้อนี้คึมแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็พอเบิ่งอยู่เนาะชมบรรยากาศฟังเสียงนกขันแน่นกห้องแน่เขียดจะหน้าห้องเสียงกบห้องนำบางหันเอากะขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมบ่าวเท้าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณแรงแรงใจนะครับทุกกำลังแรงใจนะครับที่มีให้กับบ่าวเท้านะครับฝากนี้นะครับเด้อฝากกดติดตามนะครับฝากไลค์ฝากแชร์มักกะไลค์ถือใจกระแชร์ให้บ่าวเท้าน้ำแน่ครับสำหรับมื้อนี้ครับเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ